มาร้านค้า Buy Cover เนี่ยใกล้จะได้เวลาปรับเปลี่ยนใหม่แล้วเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าปัจจุบันร้านค้า Buy Cover เนี่ยเราจะต้องแลกอะไรยังไงบ้างสำหรับในส่วนของร้านค้า Buy Cover เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของสมบัติใช่ไหมแล้วก็จะมีปีศาจดุเดือดเวทมนต์มังกรแล้วก็ในส่วนของคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ย ก็ชั่งใจว่าเราจะแลกอะไรนะครับในการใช้ใบโคเวอร์ใบไม้ทองคำเนี่ยในการแลกแล้วมันจะคุ้มค่าที่สุดในตรงนี้ผมก็เลยจะมาทำการพูดหรือให้คำแนะนำเอาไปพิจารณากันดูเนาะสำหรับในส่วนของร้านค้าเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของสมบัติซึ่งสมบัติแลกดีไหม คือในเกมนี้อะไรที่มันเป็นในส่วนของการอัพและเสริมความแข็งแกร่งอะมันดีหมดแหละแต่เราจะทำไหวไหมเนี่ยมันคือตัวตัดสินปีศาจดุเดือดเวทมนต์มังกรอะไรเนี่ยมันควรจะแลกเป็นอย่างแรกสำหรับในการแนะนำของผมอะหรือคุณผู้ชมที่เล่นมาตั้งแต่แรกๆอะคนที่จะแลกกันส่วนใหญ่แล้วเวทมนต์มันยังไม่เปิดนะครับมันก็จะต้องแลกปีศาจกันก่อนปีศาจเนี่ยเราแลกอันไหนดีจริงๆต้องแลกทุกตัวเลยเพราะว่าสแต็กเบื้องต้นเนี่ย ถ้าเราแลกมาตอนยังไม่อัปดาวเลยมันให้เยอะทุกตัวนะครับดังนั้นในปีศาจดุเดือดมันควรแลกให้ครบทุกตัวเลยถ้าถามว่าแลกตัวไหนก่อนดีล่ะพี่เอาคริมาก่อนนะครับคริจบแล้วก็ไปแลกฟักทองยังไม่ต้องอัปดาวฟักทองจบนะครับก็ไปเอาไททันยักษ์แล้วก็ไฮดรานะครับตามสเต็ปการแลกของผมเนี่ยถ้าผมจะเลือกแลกนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่จริงๆผมจะแลกเนี่ยมังกรดำแล้วก็ไปอัศวินฟักทองนะครับแล้วก็ไปไททันยักษ์ แล้วก็ไป Hydra เพราะว่าของที่สำคัญอัตราคริก่อนเลยแล้วก็โจมตีตามมาตีติดคริโจมตีเยอะก็ตีแรงตีแรงแล้วเราต้องยืนให้ไหวด้วยก็ไปเอาเลือดเอาเลือดนะครับแล้วก็ไปเอาในส่วนของตัวบล็อกเนี่ยตัวนี้เนี่ยอีกนั่นเองนะครับเพราะว่าเบื้องต้นน่ะแลกมายังไม่อัปดาวยังไงมันก็ได้เยอะเราก็จะแลกเป็นสเต็ปแบบนี้ไปเลยแต่ถ้าเราแลกแบบจำเป็นหน่อยว่าเราหาใบคัฟเวอร์ได้ไม่เยอะเนี่ย เราก็แลกมังกรนะครับดำ1ตัวแล้วก็แลกฟักทองต่อไปก็จะไปเป็นเวทมนต์มังกรนั่นเองในส่วนของเวทมนต์มังกรเนี่ยถ้าเราถามณปัจจุบันยังไม่ได้แลกอะไรเลยนะเราควรจะแลกอะไรดีพี่ออร่าว่องไวออร่าดูดแสงผมบอกเลยว่าณปัจจุบันถ้าเอาตามตอนนี้แล้วเนี่ยในหลายๆคนที่มีอัตราคริเยอะๆแล้วออร่าว่องไวเนี่ยผมบอกได้เลยว่า เราใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่เท่ากับนี่นะครับที่เราจะต้องแลกกันเลยผมไม่รู้นะว่ามันมีหรือยังมันน่าจะมีแล้วสิเท่าที่ผมจำได้นะก็จะเป็นออร่าระเบิดรวดเร็วนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยเราเนี่ยได้ใช้กันแน่และปัจจุบันใช้ได้ดีกว่าออร่าว่องไวเพราะว่ามันได้ในส่วนของดาเมจคริซึ่งตอนนี้ตัวเกมบุมันเน้นตีเร็วหรอก็ไม่ใช่นะครับมันเน้นติดคริแล้วแบบดาเมจแรงๆใช่ไหมดังนั้นไอ้ตรงเนี้ย มันได้ใช้มากกว่าออร่าว่องไวแน่นอนปัจจุบันเนี่ยแลกออร่าว่องไวกับออร่าระเบิดรวดเร็วอะออร่าระเบิดรวดเร็วนั้นใช้ช่วงกลางเกมนะครับช่วงเลตเกมเนี่ยได้ดีกว่าออร่าว่องไวอ้องไวเนี่ยไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมพูดตรงๆไม่ถนอมน้ำใจอะไรที่มันเป็นข้อมูลแบบจริงๆเนี่ยเราก็จะพูดแบบนี้ไปเลยนะครับว่าเฮ้ยตอนเนี้ยปัจจุบันน่ะถ้าถามว่าเราแลกออร่าว่องไวมาแล้วเสียดายไหมเสียดายมากผมอะ ยังโคตรเสียดายเลยก็จะพยายามจำใจใช้มันต่อไปจนกว่าที่เราจะไม่ได้ใช้เลยซึ่งไอ้ออร่าระเบิดรวดเร็วเนี่ยถ้าเรายังไม่ได้แลกว่องไวคุณแลกตัวนี้ดีที่สุดผมกล้าเอาหัวเป็นประกันนะครับว่าปัจจุบันไอ้ตัวเนี้ยดีที่สุดก็คือณปัจจุบันเนี่ยมันมีออร่าว่องไวออร่าว่องไวเอาไปใช้กับอะไรเกนบุใช้ไม่ได้ใช้กับตัวมิเมียใช้ได้นะครับใช้กับตัวสายโจมตีเร็วอย่างจริงอย่างอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้นะครับ แต่มันไม่มีประสิทธิภาพกับพวกตัวเกนบุหรือเป็นตัวซุดตัวดาเมจเวทในอนาคตเนี่ยในออร่าว่องไวไม่มีประโยชน์เลยนะครับและถ้าเราเล่นเป็นออร่าระเบิดรวดเร็วเราใช้กับพวกตัวของจริงเนี่ยได้ไหมได้นะครับก็ตีติดคิยังไงก็แรงขึ้นใช่ไหมและใช้กับพวกตัวซุดอะไรแบบเนี้ยยังไงล่ะคือแบบตีติดคริแน่นอนอะเพราะว่าเบื้องต้นตัวของซุดอะมันตีไม่สนอะไรอยู่แล้วและมันเนี่ย ตีติดคริแน่นอนนะครับ มันก็ตีแรงยิ่งขึ้นระเบิดทีหนึ่งให้แรงยิ่งขึ้นเข้าไปใหญ่ในช่วงต้นเกม ทีนี้เรามองแค่เนี้ยเราก็รู้แล้วไม่ได้ใช้อย่างณปัจจุบันเกนบุต้องการตีเร็วไหมไม่ต้องการนะครับต้องการคริไหมต้องการคริซึ่งดาเมจคริกับอัตราคริถ้ามีให้เกนบุบอกเลยว่าไม่ต้องหวังอะไรนะครับคือหวังแค่อัตราคริกับตัวของดาเมจคริเนี่ย
เกนบุก็โหดขึ้นเป็นกองนะครับสามารถที่จะเร่งประสิทธิภาพดาเมจเนี่ยได้แบบเต็มที่ดังนั้นในปัจจุบันในตอนนี้ตอนที่เรารู้ว่ามีเกนบุตอนที่เราเล่นมาช่วงนี้แล้วเนี่ยเราจะแลกออร่าอะไรดีที่สุดสำหรับสายโจมตีนะครับบอกเลยว่าออร่าที่เราควรจะแลกเนี่ยในทำลายแผนก็จะเป็นออร่าระบบรวดเร็วณตอนนี้ดีที่สุดและใช้ได้ยาวและดีกว่าออร่าว่องไวแน่นอน แต่สำหรับของผมเนี่ยผมแลกออร่าว่องไวมาแล้วพี่จะทำยังไงต่อล่ะเจาะรูเจาะอะไรให้เรียบร้อยพร้อมหมดทุกอย่างแล้วซึ่งเสียดายไหมเสียดายออร่าว่องไวนะครับมีอะไรล่ะสปีดโจมตีเพิ่มขึ้นซึ่งไอ้ตรงนี้บอกเลยว่าในช่วงเลทๆมาตัวดาเมจหลักๆของเราอะมันจะไม่ค่อยเน้นโจมตีเร็วแต่จะเน้นโจมตีแบบติดคริและดาเมจแรงโป้งเดียวเสียมากกว่าดังนั้นไอ้ตรงนี้แน่นอนว่าเสียดายนะครับโคตรเสียดายเลยแต่ก็จะพยายามเนี่ย จำใจใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดนั่นเองเนาะคุณผู้ชมดังนั้นนะครับในออร่าก็ขอปรับให้คุณผู้ชมเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนั่นเองเนาะและในส่วนต่อมาเนี่ยออร่าดูดแสงออร่าเพิ่มโล่เพิ่มเลือดนะครับหรือดูดเลือดเนี่ยมันควรจะแลกดีไหมก็แลกได้นะครับแลกได้เหมือนเดิมเลยแต่ทีนี้ถ้าเรามองตัดการไกลหรือคุณทนไม่ไหวอะณปัจจุบันไม่ได้ใช้นะเว้ยบอกเลยว่าออร่าทุกตัวในนี้ ไม่ได้ใช้แต่เราอย่ามองว่าไม่ได้ใช้แล้วมันไม่ได้จำเป็นนะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันยังจำเป็นไงมันยังได้ใช้อยู่ด้วยและอีกอย่างหนึ่งเลยผมถามว่าเฮ้ยสมมุติว่าเรารู้ว่าอนาคตไม่ได้ใช้เราไม่เอาดีไหมณปัจจุบันคุณสู้เขาไหวหรือเปล่าแค่นั้นแหละสมมุติว่าเราไม่มีแต่เขามีอะมันห่างกันสเต็ปหนึ่งเลยสมมุติว่าเขามีเราไม่มีนะครับเขาใช้เป็นออร่าแบบระเบิดแรงอะไรแบบเนี้ย หรือออร่าว่องไวนะครับที่เป็นระเบิดรวดเร็วอะคือเราลองนับกันที่ในส่วนของการเพิ่มลดคูลดาวน์ตัวเบื้องต้นเต็มที่20กว่าใช่ไหมหน่วยที่เราจะได้การลดคูลดาวน์สกิลแต่ของเขาใส่เป็นออร่านะครับเวทมนต์มังกรระดับ UR เนี่ยที่เหมือนกันกับเราแต่เขาเป็นระดับ UR เขามีเร่งเวทมนต์เนี่ยอยู่ที่33หน่วย34-35หน่วยซึ่งมากกว่าเราใครได้เปิดอันติก่อนแน่นอนว่าฝั่งเขาได้เปิดก่อนอันนี้มันคือการเสียเปรียบถึงแม้เราจะรู้ว่าอนาคตไม่ได้ใช้แต่ปัจจุบันเราจะสู้คนอื่นไม่ไหวถ้าเราไม่เอานะครับรู้ว่าไม่ได้ใช้อนาคตไม่ได้ใช้แน่นอนเนี่ยแต่ปัจจุบันนะครับเราไม่มีเราก็เล่นยากเราก็สู้คนอื่นยากดังนั้นมันก็เหมือนบังคับให้เราต้องมีสักอย่างน้อยๆเนี่ยชิ้นหนึ่งเอามาทำการเล่นเนี่ยชิ้นไหนที่ได้ยาวๆแบบเนี้ย ดังนั้นมันก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งเห็นไหมว่ามันก็จะมีของที่แบบว่ามีวันหมดอายุนะครับและตรงนี้เนี่ยเหมือนผมสปอยล์มาใหม่ในอนาคตเลยก็ว่าได้เพราะว่าในออนไลน์พวกเนี้ยที่ไม่ได้ใช้อะมันจะเป็นอยู่2ช่องนะครับก็จะเป็นช่องที่ไม่ได้ใช้แบบชัวร์ๆเลยแม้ว่าคุณจะแลกอะไรมาแล้วอย่างผมเองก็ทำใจไว้แล้วนะครับว่าทำใจนะครับทำใจเท่านั้น ในส่วนของออร่าช่องแรกนะครับที่เราจะไม่ได้ใช้เลยไอ้ตัวพวกนี้และก็ออร่าช่องนี้เราเองก็จะไม่ได้ใช้ส่วนไอ้ออร่าอีก2ช่องสุดท้ายเราได้ใช้นะครับถ้ามันมีให้แลกแบบนี้แล้วแลกมาคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลใจเลยว่าเราจะไม่ได้ใช้มันยังคงได้ใช้อยู่มีแค่2ช่องแรกเนี่ยที่โดนบังคับไม่ให้ใช้เพราะว่าอะไรรู้ไหมอนาคตมันจะมีออร่าระดับ UR ใหม่มาซึ่งออร่า UR ใหม่มันจะน่าสนใจยังไงล่ะพี่ คือมันน่าสนใจแบบว่าที่คุณจะต้องโดนบังคับให้ใส่ ถ้าคุณไม่ใส่คุณเสียเปรียบกับคนที่ใส่ เพราะว่าออร่าช่องแรกนะครับมีออร่าตัวใหม่ที่ไม่สามารถใช้ไบโคเวอร์แรกได้นะเราต้องเล่นกิจกรรมในช่วงอีเวนต์เท่านั้นเราถึงจะสามารถสะสมเอามาทำการปลดล็อกได้ซึ่งเมื่อเราปลดล็อกได้แล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะได้รับเลยออร่าช่องนี้นะครับมันให้อะไรล่ะพี่สำหรับในส่วนของ UR ตัวใหม่ที่มันต้องเล่นกิจกรรมอีเวนต์เท่านั้นเนี่ย มันให้เป็นอะไรก็แน่นอนนะครับว่าสำหรับดาเมจเนี่ยมันให้เป็นเพิ่มดาเมจนะครับสำหรับในตรงนี้60%ทั้งที่เรายังไม่ได้อัปดาวน์ไม่ได้ทำอะไรให้มันนะเพิ่มเลยเบื้องต้นเนี่ย60%ในตรงนี้ถ้าเราอัปดาวน์เนี่ยมันจะสามารถเพิ่มได้ซึ่ง3ดาวผมดูแล้วมันอยู่ที่115%นต์นะครับสำหรับการเพิ่มดาเมจเนี่ย ถ้าลองคิดดูว่าคุณใส่เป็นออร่าคริมันก็จริงแต่เขาใส่เป็นออร่าเพิ่มดาเมจมาแน่นอนนะครับว่าไอ้ฝั่งเรากับฝั่งเขาอันไหนจะพุ่งกว่ากันนะครับของนอกนี่คือแบบว่า
มันเป็นของที่โดนบังคับให้เปลี่ยนเหมือนกันทุกคนน่ะเข้าใจไหมถ้าคุณไม่ใช่สุลต่านหรือคุณไม่ได้แบบมีก่อนเขาอะไรแบบเนี้ยคุณก็รอรับแรงกระแทกจากคนที่เขามีก่อนอะไรแบบนี้นี่เองนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ได้ใช้นะครับนี่เห็นไหมและที่สำคัญนะครับ Iora ตัวใหม่เนี่ย UR มันเหมือนเป็นระบบเสริมขึ้นมาใหม่ระบบหนึ่งเลยก็คือมันสามารถที่จะใส่นะครับเหมือนกับไอ้ตัวพวกเนี้ยได้แต่ว่ามันใส่ได้มากกว่า4โดยที่เราไม่ต้องเจาะรูเพียงแค่เราอัปดาวตามสเต็ปมันไปเนี่ยมันจะสามารถปลดล็อกช่องเนี่ยให้เราใส่รวมได้เยอะมากๆและที่สำคัญนะครับการที่เราใส่ไปเนี่ยมันจะมีการเพิ่มโจมตีนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์และเพิ่มในส่วนของ HP ป้องกันเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนั่นเองนะครับดังนั้นมันได้เยอะมากนะครับมันเป็นอะไรที่แบบว่าบังคับเราอะว่าไอ้ตัวพวกเนี้ยที่เราแลกมาและเจาะรูจนตันไปแล้วอะจะได้ใช้ไหมไม่ได้ใช้แน่นอนอะผมกล้ารับประกันว่าไม่ได้ใช้เพราะว่าเราจะเอา Iora ที่มันเป็น UR แบบเนี้ยตัวเก่าเอาไปใส่ไอ้กับ UR ตัวใหม่ได้ไหมไม่ได้นะครับมันบอกไว้ชัดเจนว่า เราไม่สามารถเอาไอ้เวทมนต์ UR ของเก่าเราอะที่มันอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยเอาไปใส่นะครับเป็นช่องบรรจุได้ดังนั้นมันก็ไร้ประโยชน์เหมือนเราเนี่ยเก็บมาเข้าคอลเลกชันเพราะว่ามันไม่ได้ใช้แล้วก็แค่นั้นนั่นเองใช่ไหมดังนั้นนี่นะครับถือว่าเรารู้อนาคตได้ดีเลยและช่องที่2เองของที่มันบังคับให้หรือว่ามันมีในกิจกรรมอิเวนต์เหมือนกันไอ้เจ้าตัวนั้นก็จะเพิ่มในส่วนของการลด damage นะครับ เพิ่มขึ้น 60%เบื้องต้นเหมือนกัน ซึ่งมันก็เหมือนตัวแรกเนี่ยในช่องนี้มันจะให้เป็นการเพิ่ม damage 60%และช่องที่2เนี่ยมันจะให้เป็นการลด damage ซึ่งมันเอาไว้สำหรับการต้านกัน เข้าใจเปล่าดังนั้นนี่แหละนะครับคือของที่เราจะโดนบังคับให้เปลี่ยนในอีกไม่เกิน3เดือนน่ะเชื่อผมดิเพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์นอกเนี่ยของนะครับในการอัปเดตไม่ว่าจะเป็นอาวุธลับตัวใหม่อาวุธเทพตัวใหม่เนี่ย ผมมองจากทรงเลยก็คือว่ามันมันเหมือนกันนะครับมันมากิจกรรมแบบเหมือนกันเลยผมเองก็สอดส่องหาข้อมูลเนี่ยไอ้ที่เอามาให้ดูเนี่ยจากนอกตลอดเข้าไหมคือผมเข้าแทบทุกวันน่ะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นอกอะดังนั้นนะครับก็เลยจะมีข้อมูลเนี่ยมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้รับรู้กันนะครับในเมื่อผมยังทำคลิปเกมนี้อยู่เนี่ยผมจะพยายามเอาข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับดังนั้น คุณผู้ชมก็ต้องพิจารณาไปด้วย อย่างที่ผมบอกไปว่าข้อมูลเวลาเราเอามาให้พิจารณาเนี่ยคุณผู้ชมอย่าเชื่อ100%นต์นะครับ คือเราอะทำได้เหมือนเขาไหม สมมุติว่ามีเพื่อนคุณมาชวนคุณไปเนี่ยทำงานไองานนั้นมันเป็นงานที่เขานั้นถนัดแต่เราอะไม่ได้ถนัดนะแต่งานนั้นน่ะมันเงินดีเขาทำแล้วเขาได้ดีเพราะว่าเขาถนัดแต่เราไปกับเขาเราจะได้ดีไหมเพราะเราไม่ถนัด เนี่ยมันถึงบอกว่าเราเนี่ยจะต้องมีการพิจารณาด้วยว่าไอ้ทางที่เขาไปเนี่ยมันจะดีสำหรับตัวเราไหมเราทำได้แบบเขาหรือเปล่าแบบนั้นนั่นเองเนาะดังนั้นนี่แหละนะครับผมเองก็เคยบอกไว้ย้ำๆตลอดว่าให้คุณผู้ชมพิจารณานะครับด้วยตัวเองด้วยไม่ใช่ว่าเชื่อผมหมด100%ดังนั้นสำหรับข้อมูลในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาเผื่อแผ่แต่เพียงเท่านี้เลยสำหรับวันนี้คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ